สวัสดีค่ะวันนี้แม่ปลามาพาปั้นมาการองสิงโตค่ะปั้นจากดินเกาหลีนะคะปั้นเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถนำมาใส่ในกล่องพลาสติกใสแบบนี้นะคะทำเป็นพวงกุญแจน่ารักมากๆอาจจะทำเป็นของขวัญให้กับเด็กๆก็ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย